หลังสงครามโลกครั้งที่2และสงครามเย็นระหว่างสหรัฐและโซเวียตสิ้นสุดลงแนวคิดทฤษฎีรถถังไร้ประโยชน์ได้เริ่มปรากฏขึ้นในหมู่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารรถถังที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเจาะแนวสนามเพาะในสงครามโลกครั้งที่1ได้กลายเป็นอาวุธหลักในสงครามโลกครั้งที่2จนได้รับฉายาว่าราชาแห่งสงครามภาคพื้นดินและในช่วงสงครามเย็นรถถังได้รับการพัฒนาให้มีกำลังการป้องกันและการโจมตีที่เพิ่มขึ้นทำให้มีขนาดใหญ่และหนักขึ้นเรื่อยๆและเมื่อสิ้นสุดสงครามเย็นและเข้าสู่ยุคปัจจุบันความขัดแย้งส่วนใหญ่ไม่ใช่สงครามขนาดใหญ่แบบเต็มรูปแบบแต่กลับเป็นการสู้รบแบบกองโจรหรือการรบในเขตเมืองทำให้จุดอ่อนของรถถังหลักที่มีขนาดใหญ่และหนักเริ่มปรากฏขึ้นในความเป็นจริงแล้วกองทัพสหรัฐต้องการรถถังเบาที่สามารถขนส่งทางอากาศได้อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องบิน C-17 ผลลัพธ์ก็คือการเกิดขึ้นของรถถัง M10 Booker แต่หลักนิยมการรบที่ถูกสร้างขึ้นโดยคำนึงถึงการสู้รบขนาดเล็กและแบบกองโจรหรือการรบในเมืองแทนที่จะเป็นสงครามขนาดใหญ่นั้นได้ถูกเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งเนื่องจากสงครามรัสเซียและยูเครนในช่วงแรกของสงครามเมื่อขีปนาวุธต่อต้านรถถัง FGM-148 Javelin และโดรนแสดงให้เห็นประสิทธิภาพอันน่ากลัวในการโจมตีจุดอ่อนด้านบนของรถถังหลักทฤษฎีรถถังไร้ประโยชน์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปสงครามยูเครนได้พัฒนาเป็นสงครามเต็มรูปแบบและได้พิสูจน์อีกครั้งว่าการปฏิบัติการยึดครองขนาดใหญ่ไม่สามารถทำได้โดยปราศจากรถถังหลักหรือรถรบทหารราบหลังจากนั้นประเทศมหาอำนาจของโลกจึงกลับมาพัฒนารถถังหลักรุ่นต่อไปอีกครั้งรถถังหลักที่ดูเหมือนจะหายไปจากสงครามสมัยใหม่ได้กลับมาอยู่แนวหน้าอีกครั้งหนึ่งโดยรถถังหลักรุ่นใหม่ที่กำลังพัฒนาในหลายประเทศมุ่งเน้นการพัฒนาองค์ประกอบสำคัญได้แก่ระบบป้องกันแบบ Active ที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังอย่าง FGM-148 Javelin ที่มักโจมตีจุดอ่อนของรถถังระบบควบคุมการยิงแบบรีโมทการใช้ระบบปฏิบัติการที่มีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อรับมือจากภัยคุกคามจากโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพและความสามารถในการพรางตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากฝ่ายศัตรูดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูว่ารถถังรุ่นต่อไปจะมีหน้าตาอย่างไรผ่านการพัฒนารถถัง K3 ของเกาหลีใต้ซึ่งมีความคืบหน้าในการพัฒนาอย่างมากที่สุดในบรรดารถถังรุ่นใหม่ที่กำลังพัฒนาอยู่ในขณะนี้กันค่ะสวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้รถถัง K3 ที่กำลังพัฒนาโดยบริษัท Hyundai Rotem ของเกาหลีใต้นั้นมีจุดเด่นที่สำคัญคือการใช้ไฮโดรเจนเป็นแหล่งพลังงานเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2023 บริษัท Hyundai Rotem ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัท Hyundai Motor Group ได้ประกาศการพัฒนารถถัง K3 ที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นพลังงานโดยความร่วมมือกับสถาบันวิทยาศาสตร์การป้องกันประเทศของรัฐบาลเกาหลีใต้เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ที่ใช้ในปัจจุบันไฮโดรเจนมีข้อดีหลายประการคือสามารถเก็บพลังงานได้มากกว่าทำให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่าใช้เวลาชาร์จน้อยกว่าแบตเตอรี่แบบเดิมประสิทธิภาพแทบไม่ลดลงในอากาศเย็นทำให้สามารถใช้ในพื้นที่หนาวเย็นได้และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเพราะแทบจะไม่เสื่อมสภาพจากการชาร์จและการคายประจุนอกจากนี้ยังช่วยลดการปล่อยไอเสียเงี่ยเหมือนรถไฟฟ้าและปล่อยความร้อนต่ำทำให้สามารถต้านทานระบบอาวุธที่ใช้ในการติดตามด้วยอินฟราเรดความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงได้รับความสนใจในฐานะเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความสามารถด้านการพรางตัวซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับรถถังรุ่นต่อไปการใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงจะทำให้ยากต่อการตรวจจับแม้แต่ด้วยระบบเฝ้าระวังอินฟราเรดในปัจจุบันซึ่งคาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการโจมตีในเวลากลางคืนและการแทรกซึมเข้าแนวหลังของศัตรูและด้วยความที่แทบจะไม่มีเสียงจึงคาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติการซุ่มโจมตีและการป้องกันในพื้นที่ป่าและเขตเมืองกองทัพบกสหรัฐได้ทดสอบภาคสนามรถกระบะไฟฟ้าพลังงานไฮโดรเจน Colorado ZH2 ที่พัฒนาร่วมกับ General Motors พบว่ามีเสียงและความร้อนต่ำทำให้ตรวจจับได้ยากและน้ำที่เป็นผลพลอยได้ก็สามารถนำมาเป็นน้ำดื่มสำหรับทหารได้ส่วนเยอรมนีได้ทดสอบใช้ไฮโดรเจนในเรือดำน้ำและพบว่าสามารถปฏิบัติการได้หลายสัปดาห์โดยไม่ต้องลอยขึ้นสู่ผิวน้ำนอกจากนี้เรือ Sea Change ของสหรัฐซึ่งเป็นเรือที่ขับเครื่องด้วยไฮโดรเจนลำแรกของโลกกำลังเริ่มปฏิบัติการในอ่าวซานฟรานซิสโกและกองทัพบกสหรัฐกำลังประเมินความเป็นไปได้ในการใช้ไฮโดรเจนในโครงการพัฒนายานรบรุ่นต่อไป
บริษัท General Motors ได้พัฒนาต้นแบบ ZH2 ที่ขับเครื่องด้วยไฮโดรเจนซึ่งสามารถใช้งานได้ในทุกพื้นที่และกำลังทดสอบอยู่โดยมีเป้าหมายเพื่อทดสอบความสามารถในการพรางตัวและระดับความเป็นอิสระของ AI ในแพลตฟอร์มที่ใช้เทคโนโลยีไฮโดรเจนในยุโรปบริษัท KMW และ Nexter กำลังพิจารณาการใช้ไฮโดรเจนในโครงการพัฒนารถถังรุ่นต่อไปที่เรียกว่า MGCS และในญี่ปุ่นบริษัท Mitsubishi Heavy Industry กำลังพิจารณาการพัฒนาเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสำหรับยานเกราะ Mitsubishi Heavy Industry กำลังสร้างต้นแบบเพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการใช้เทคโนโลยีไฮโดรเจนในยานรบในขณะที่ Elbit System และอุตสาหกรรมการบินและอวกาศอิสราเอลกำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับยานรบพรางตัวปัจจุบันเทคโนโลยีไฮโดรเจนถือเป็นแหล่งพลังงานแห่งอนาคตที่ยุโรปสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นจีนและเกาหลีใต้กำลังลงทุนอย่างมากและคาดว่าเทคโนโลยีนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อเทคโนโลยีทางทหารในอนาคตกองทัพเกาหลีใต้มีแผนที่จะเปลี่ยนยานเกราะทั้งหมดที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลให้เป็นพลังงานไฮโดรเจนและมีรายงานว่าได้ตัดสินใจใช้ไฮโดรเจนในการพัฒนารถถังหลัก K3 รุ่นต่อไปภายใต้แผนนี้ตามแผนการพัฒนารถถัง K3 ที่ขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจนมีเป้าหมายที่จะพัฒนาให้แล้วเสร็จภายในปี 2040 และในระยะกลางคาดว่าจะเปิดตัวรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างไฮโดรเจนและเครื่องยนต์ดีเซลก่อนอีกหนึ่งลักษณะเด่นของ K3 คือการออกแบบโดย AI ซึ่งทำให้สามารถออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในด้านความสามารถในการพรางตัวการใช้พื้นที่พลังการโจมตีและการป้องกันต่อไปนี้เราจะมาดูว่ารถถัง K3 ที่ออกแบบโดย AI นี้มีคุณลักษณะพิเศษอย่างไรกันบ้างค่ะประการแรกเมื่อดูจากรูปแบบการออกแบบของรถถัง K3 จะเห็นว่าส่วนต่างๆของรถถังมีลักษณะเป็นฟันเลื่อยคล้ายกับที่ใช้ในเครื่องบินรบพรางตัวซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการพรางตัวให้สูงสุดสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับรูปแบบฟันเลื่อยนั้นเราได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้แล้วในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีการพรางตัวสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องเป็นครั้งแรกสามารถดูได้จากลิงก์ที่เราจะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะทีนี้เรากลับมาที่เนื้อหากันต่อเลยค่ะรูปแบบการพรางตัวนี้ได้รับการประเมินว่าออกแบบมาเพื่อยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์คลื่นมิลลิเมตรที่ใช้ในเฮลิคอปเตอร์โจมตีและยังมีรายงานว่ากำลังพิจารณาการใช้วัสดุเมตาที่สามารถดูดซึมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยวัสดุเมตาที่ดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้นอกจากจะดูดซับคลื่นแล้วยังสามารถใช้ในการพรางตัวได้อีกด้วยซึ่งหลายประเทศกำลังทำการวิจัยเป็นเทคโนโลยีทางทหารนอกจากรูปแบบการพรางตัวแล้วยังมีการติดตั้งโดรนลาดตระเวนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติการของรถถังในปัจจุบันการใช้โดรนไม่เพียงแต่จำเป็นสำหรับรถถังรุ่นต่อไปเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวเลือกที่จำเป็นสำหรับรถถังที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันด้วยอย่างไรก็ตามความสามารถที่ต้องการจากโดรนที่ใช้ในรถถังรุ่นต่อไปคือความสามารถในการลาดตระเวนพื้นที่โดยรอบเพื่อระบุภัยคุกคามโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในการระบุภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืนโดยใช้กล้องอินฟราเรดและความสามารถในการจดจำรูปแบบและการส่งผลการลาดตระเวนไปยังรถถังเพื่อให้รถถังสามารถโจมตีศัตรูที่อยู่ในจุดที่มองไม่เห็นด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ติดตั้งไว้รถถัง K3 จะติดตั้งโดรนลาดตระเวนที่ควบคุมด้วย AI และมีอุปกรณ์รบกวนสัญญาณโดรนติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อทำลายโดรนของศัตรูนอกจากโดรนแล้วยังมีการติดตั้งกล้องส่องทางไกลแบบพาโนรามาบนตัวรถเพื่อให้ลูกเรือสามารถรับรู้สถานการณ์โดยรอบได้อย่างแม่นยำและข้อมูลที่ส่งมาจากกล้องและเซ็นเซอร์ภายนอกรถถังจะใช้เทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมเพื่อให้มองเห็นรอบรถถัง360องศาเสมือนการมองด้วยตาเปล่าเซ็นเซอร์เหล่านี้จะเชื่อมต่อกับระบบ RCWS ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้โดยอัตโนมัติเมื่อตรวจพบศัตรูนอกจากนี้ดังที่เห็นได้จากสงครามในยูเครนการป้องกันของรถถังมีความสำคัญมากเพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันสูงสุดรถถังจะใช้กรอบประกอบที่พัฒนาขึ้นใหม่เพื่อติดตั้งกรอบปฏิกิริยารูปรังผึ้งซึ่งเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุดบนระนาบและมีห้องลูกเรือแบบแคปซูลเพื่อเพิ่มอัตราการอยู่รอดของลูกเรือห้องลูกเรือแบบแคปซูลสามารถป้องกันลูกเรือจากกระสุน APF-SDS หรือกระสุนฮีทหรือการระเบิดที่อาจเกิดขึ้นภายในรถถังส่วนภายนอกจะติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active APS ซึ่งประกอบด้วยเรดาร์และระบบเตือนภัยด้วยเลเซอร์สำหรับการตรวจจับขีปนาวุธต่อต้านรถถังและ RPG
รวมถึงเครื่องยิงกระสุนตอบโต้แบบฮาร์ดคิวเพื่อทำลายการโจมตีดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบป้องกันแบบแอคทีฟที่ใช้ AI ในการเก็บรวบรวมข้อมูลสัญญาณของศัตรูเรียนรู้ด้วยตัวเองระบุประเภทของภัยคุกคามและตัดสินใจเลือกวิธีตอบโต้ตามระยะห่างนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบยิงหมอกควันเพื่อรบกวนขีปนาวุธต่อต้านรถถังส่วนใต้ท้องรถออกแบบเป็นรูปตัว V เพื่อลดความเสียหายจากทุ่นระเบิดและคาดว่าจะใช้ตีนตะขาบยางเพื่อลดเสียงรบกวนมาในส่วนของปืนใหญ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจการโจมตีของรถถังกันบ้างค่ะจะใช้ปืนขนาด130 มม. ซึ่งมีอานุภาพมากกว่าปืนขนาด120 มม. แบบเดิมประมาณ 1.5 เท่าพร้อมกับกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูงปืนขนาด120 มม. โดยทั่วไปมีระยะยิงใช้การได้ประมาณ 2.5 กิโลเมตรในขณะที่ปืนขนาด130 มม. ที่ใช้ในรถถัง K3 มีระยะยิงใช้การประมาณ 4-5 กิโลเมตรและป้อมปืนนี้ควบคุมด้วยกล้องเล็งที่ติดตั้งด้านข้างป้อมปืนกล้องเล็งใหม่นี้เชื่อมต่อกับระบบไร้คนขับเช่นโดรนและใช้ AI ในการตรวจจับระบุเป้าหมายและวิเคราะห์ระบบความเสี่ยงจากนั้นจะเสนอวิธีรับมือให้กับลูกเรือตามระดับความเสี่ยงในการรับข้อมูลเหล่านี้จำเป็นจะต้องใช้เซ็นเซอร์หลายประเภทโดยรถถังรุ่นเก่าๆมักมีอุปกรณ์ทางแสงและเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะสูญเสียการทำงานเมื่อถูกยิงแต่รถถัง K3 มีการออกแบบใช้เซ็นเซอร์เหล่านี้ที่มีขนาดเล็กลงเพื่อลดโอกาสในการถูกยิงโดนมีรายงานว่าโปแลนด์ได้เสนอให้มีการพัฒนารถถัง K3 ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนร่วมกันการประเมินโดยรวมของรถถัง K3 ที่กำลังพัฒนาอยู่นี้ได้รับการประเมินว่าเป็นผู้นำในการพัฒนารถถังรุ่นต่อไปและกำลังให้แผนที่นำทางที่สำคัญแก่ประเทศที่กำลังพัฒนารถถังรุ่นต่อไปด้วยความสามารถในการปฏิบัติการอิสระโดยแทรกซึมเข้าไปในแนวหลังของศัตรูได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยเนื่องจากใช้ไฮโดรเจนเป็นพลังงานการใช้ AI ควบคุมส่วนสำคัญของรถถังและการประยุกต์ใช้แนวคิดที่จำเป็นสำหรับรถถังรุ่นต่อไปอย่างครบถ้วนเราได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับรถถัง K3 ที่กำลังพัฒนาในเกาหลีใต้และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่ารถถังรุ่นต่อไปควรจะเป็นอย่างไรและมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถถัง K3 ที่ออกแบบโดย AI เขียนคอมเมนต์มาเล่ากันได้นะคะและในช่วงนี้ทางช่องถูกจำกัดการเข้าถึงท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องจะนำเสนอต่อไปนะคะและฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจและกดไลค์เขียนคอมเมนต์เพื่อเพิ่มการเข้าถึงจะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่ทางช่องจะนำเสนอในอนาคตนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ